วัสดีครับจุดตะเกียงครับดวงนี้เป็นสแตนดาร์ดเทวดาครับเยอรมันพ่นไฟไม่ได้จุดนานละไม่รู้จะมีแสงหรือเปล่าตะเกียงถ้าเราไม่ได้จุดเก็บไว้นานๆไอตัวน้ำมันที่มันค้างอยู่ในถังเล็กๆน้อยๆมันจะกลายเป็นตะกันเราจะกลับมาจุดก็แสงอาจจะไม่สมบูรณ์อย่างน้อยๆก็จุดเดือนละครั้ง2 ครั้งก็ยังดีเติมน้ำมันสแตนดาร์ดตัวนี้ซื้อมาซ่อมล้างเฉพาะข้างในข้างนอกยังชอบสีแบบนี้ล่อแอลกอฮอล์หน่อยถ้าจะพ่นไฟเลยกลัวโป๊ะมันแตกล่อแอลกอฮอล์อุ่นให้โป๊ะมันร้อนๆก่อนไม่รู้ว่าพ่นไฟมันจะใช้ได้หรือเปล่าจุดนานละนี่หัวในเป็นหัวผีใช้ได้อยู่โป๊ะนิดนึงหัวโป๊ะมันแตกให้ความร้อนมันกระจายให้ทั่วตัวนี้เป็นพ่นไฟถ้าเราจะพ่นไฟก็ปั๊มลมได้เลยวาล์วน้ำมันปิดวาล์วลมให้แน่นแล้วก็ปั๊มลมได้เลยสูบไม่กี่ลมแล้วใส่น้ำมันก่อนตัวนี้ใส่แอลกอฮอล์ก็ได้น้ำมันก็ได้น้ำมันพืชหรือว่าออยล์ก็ได้หนังสูบมันกินลมเรื่อยๆหน่อยเราสูบมันจะได้ลมมันจะได้เดินดีอันนี้สีเห้งๆเลยนะครับสีดำๆไม่ได้ล้างเลยสูบไม่ค่อยกินลมสูบให้ได้สักบาร์ก็ถ้าเราจะพ่นไฟก็ให้ได้สัก1 บาร์ก่อนรถพ่นไฟนี่สูบไม่ค่อยกินลมเดี๋ยวมองไปสูบมาพ่นไฟก็พ่นไฟก็นมหนูบ้านหน่อยแบบนี้คือนมหนูบานแสงเป็นสีส้มเผาละอุ่นให้ร้อนน่าจะร้อนละเปิดวาล์วได้แล้ว